ในย่านใจกลางเมืองอันแสนวุ่นวายมีตึกร้างแห่งหนึ่งตั้งอยู่อาคารสูง10 ชั้นแห่งนี้เมื่อก่อนเคยเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งแต่ได้ปิดตัวลงเมื่อหลาย10 ปีก่อนสาเหตุการปิดตัวลงนั้นไม่เป็นที่แน่ชัดบ้างก็ว่าโรงเรียนประสบปัญหาทางการเงินบ้างก็ว่าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นภายในโรงเรียนตึกร้างแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานานอาคารทรุดโทรมหญ้าขึ้นรกปกคลุมบรรยากาศภายในตึกเงียบสงัดและวังเวงจนไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ณโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาคืนหนึ่งนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งกำลังเดินกลับจากโรงเรียนพวกเธอกำลังคุยกันสนุกสนานโดยไม่ทันสังเกตว่ากำลังเดินผ่านตึกร้างเก่าแก่แห่งนั้นตึกร้างแห่งนี้ถูกปิดตายมานานหลายปีและไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะลือกันว่ามีผีสาวสิงสถิตอยู่นักเรียนหญิงกลุ่มนั้นเดินมาถึงหน้าตึกร้างพวกเขาหยุดพูดคุยกันและเริ่มมองหน้ากันอย่างสงสัยตึกนี้มันดูน่ากลัวจังหนึ่งในนักเรียนหญิงพูดขึ้นใช่เลยฉันได้ยินมาว่าที่นี่มีผีสาวสิงอยู่นักเรียนหญิงอีกคนก็พูดเสริมทันทีพวกเธอต่างพากันขนลุกเราไปกันเถอะฉันกลัวนักเรียนหญิงคนหนึ่งพูดขึ้นพวกเธอจึงหันหลังกลับและรีบเดินจากไปวันต่อมานักเรียนหญิงกลุ่มนั้นก็กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งพวกเขายังคงเล่าลือเรื่องผีสาวในตึกร้างให้เพื่อนนักเรียนคนอื่นฟังเพื่อนนักเรียนบางคนไม่เชื่อแต่บางคนก็เริ่มรู้สึกกลัวหลังจากนั้นนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งได้ตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงว่าผีสาวในตึกร้างนั้นมีจริงหรือไม่พวกเธอจึงแอบเข้าไปสำรวจตึกร้างในตอนกลางคืนนักเรียนหญิงกลุ่มนั้นค่อยๆเดินเข้าไปในตึกร้างอย่างเงียบๆพวกเขาค่อยๆเดินไปตามทางเดินที่มืดมิดบรรยากาศภายในตึกเงียบสงัดวังเวงจนพวกเธอรู้สึกขนลุกแปลกๆทันใดนั้นเองพวกเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากห้องหนึ่งด้วยความอยากรู้พวกเธอจึงเดินเข้าไปดูทันทีภายในห้องนั้นมืดสนิทพวกเธอจึงจุดไฟฉายส่องไปรอบๆทันใดนั้นพวกเธอพบร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนอนหลับอยู่บนเตียงหญิงสาวคนนั้นแต่งกายด้วยชุดนักเรียนมัธยมปลายใบหน้าของเธอขาวซีดดวงตาของเธอปิดสนิทนักเรียนหญิงกลุ่มนั้นตกใจมากพวกเขาคิดว่าหญิงสาวคนนั้นคือผีสาวที่พวกเธอได้ยินมาพวกเธอจึงรีบวิ่งหนีออกจากตึกร้างด้วยความกลัวในวันรุ่งขึ้นนักเรียนหญิงกลุ่มนั้นกลับมาที่ตึกร้างอีกครั้งพวกเขาต้องการพิสูจน์ว่าสิ่งที่พวกเธอเห็นเมื่อคืนนั้นไม่ใช่ผีพวกเธอจึงเข้าไปในห้องที่พบร่างของหญิงสาวคนนั้นอีกแต่เมื่อพวกเธอเปิดประตูเข้าไปนั้นพวกเธอก็พบว่าในห้องนั้นกลับว่างเปล่าร่างของหญิงสาวคนนั้นหายไปด้วยพวกเธอจึงเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่พวกเธอเห็นเมื่อคืนจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่และหลังจากนั้นไม่นานนักเรียนหญิงกลุ่มนั้นเริ่มพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นพวกเขามักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนในตอนกลางคืนและมักจะเห็นเงาของหญิงสาวคนนั้นเดินผ่านหน้าพวกเขาคืนหนึ่งนักเรียนหญิงคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในหอพักเธอชื่อน้ำสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ
เมื่อได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากนอกหน้าต่าง เธอจึงลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปดูที่หน้าต่าง เธอมองออกไปข้างนอกแต่กลับไม่เห็นอะไรเลย ในคืนถัดมา เธอก็นอนหลับไม่สนิทเลย เพราะเธอกลัวว่าเธอจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนนั้นอีกครั้ง เธอจึงตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆของเขาต่างก็เชื่อเธอ เพราะพวกเขาเองก็เคยได้ยินเสียงร้องโหยหวน และเห็นเงาของหญิงสาวคนนั้นเช่นกัน พวกเธอเริ่มกลัวและตัดสินใจที่จะย้ายโรงเรียน และพวกเขาบอกครูใหญ่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ครูใหญ่กลับไม่เชื่อพวกเขา เขาบอกว่าพวกเธอแค่จินตนาการไปเอง จนในที่สุด พวกเธอก็ตัดสินใจที่จะย้ายโรงเรียนเอง พวกเขาย้ายไปโรงเรียนใหม่ที่ห่างไกลออกไป หลังจากที่พวกเขาย้ายโรงเรียนไป พวกเธอก็ไม่เคยพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นอีกเลย จนหลายปีต่อมา นักเรียนหญิงกลุ่มนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต แต่พวกเขาก็ยังคงไม่ลืมเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในคืนนั้น พวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่พวกเธอเห็นคือผีสาวจริงๆ และผีสาวคนนั้นยังคงสิงสถิตอยู่ในตึกร้างแห่งนั้น วันหนึ่ง น้ำได้กลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าของเธอ เธอนั้นยังอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เธอตัดสินใจที่จะไปที่ตึกร้างอีก เธอเดินเข้าไปในตึกและเริ่มเดินสำรวจ เธอเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังเดินตามหลังเธอมา เธอหันกลับไปมองทันที แต่เธอก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงห้องที่เธอเคยเห็นผีสาวคนนั้น เธอเปิดประตูห้องเข้าไปดู ในห้องนั้นมืดสนิท เธอมองไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากด้านหลังของเธอ เธอค่อยๆหันกลับไปมอง จังหวะนั้นเอง เธอเห็นเงาของหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอ น้ำตกใจและกรีดร้อง เธอตั้งสติและรีบวิ่งหนีออกจากตึกอย่างรวดเร็ว เธอรีบวิ่งออกมาจากตึกและวิ่งไปให้ไกลที่สุด เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นคืออะไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่อยากเห็นมันอีก หลังจากเหตุการณ์นั้น น้ำก็ไม่เคยกลับไปที่ตึกร้างอีกเลย เธอยังคงเชื่อว่าสิ่งที่เธอเห็นคือผีสาวจริงๆ และเธอก็หวังว่าผีสาวคนนั้นจะได้ไปสู่สุคติเสียที การกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าของน้ำ เหตุการณ์นี้ทำให้เธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นเป็นเรื่องจริง และเธอก็ยังคงกลัวผีสาวคนนั้นอยู่ ปัจจุบันตึกร้างแห่งนั้นยังคงถูกปิดตาย และไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะกลัวว่าจะเจอกับผีสาว แต่ในเวลากลางคืน บางครั้งก็มักจะมีเสียงร้องโหยหวนดังมาจากตึกร้าง เสียงนั้นดังอยู่นานราวกับว่ากำลังเรียกหาใครบางคน และเรียกร้องอะไรบางอย่าง ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม